ก็ขอให้ทุกคนนั่งอิริยาบถที่ต้องถนัดเพื่อให้เอื้อที่สุดต่อการฝึกจิตใจเราอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่เงียบสงบพอสมควรเป็นโอกาสที่ดีแต่สิ่งแวดล้อมก็เป็นแค่ปัจจัยช่วยปัจจัยสนับสนุนเท่านั้นแต่เราจะเจริญในธรรมโดยความเพียรนั้นในเบื้องต้นของการภาวนาเราต้องฝึกให้จิตมีวินัยจิตมีวินัยก็คือคิด คิดเฉพาะเวลาที่สมควรจะคิดคิดเฉพาะในเรื่องที่ควรคิด จิตมีวินัยก็ไม่ไปสะสมพวกขยะสมองต่างๆต้องมีการเสียสละความเพลินเสียสละความเพลินความยินดีในความทรงจำเสียสละความเพลินความยินดีในจินตนาการในความคิดฝึกให้รู้ให้ตื่นอยู่ในปัจจุบันการที่เราจะปล่อยวางความจำความคิดความยึดติดต่างๆเราต้องรู้เท่าทันต้องเห็นตามความเป็นจริงให้ก่อนเห็นกายว่าสักแต่ว่ากายเห็นใจสักแต่ว่าใจเห็นอารมณ์สักแต่ว่าอารมณ์ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติวิธีและเทคนิคก็ให้จิตอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องเช่นลมหายใจเมื่อเราพยายามรู้อยู่กับลมหายใจเข้ารู้อยู่กับลมหายใจออกความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่เราเคยนึกว่าเชื่อว่าเป็นเราเป็นของเราก็ปรากฏเป็นมารปรากฏเป็นสิ่งที่ทำให้ลืมทำให้หลงทำให้จิตใจเศร้าหมองอ
ดังการกำหนดลมหายใจหรือการกำหนดคำบริกรรมเป็นต้นนั้นคือเป็นวิธีฝึกสติจะเป็นวิธีเปิดเผยสิ่งที่เกิดดับในจิตใจเราตลอดเวลาถ้าเราจะพ้นจากกิเลสก็ต้องเห็นกิเลสเสียก่อนนั่งสมาธิเห็นกิเลสเยอะๆเขาไม่พึงตกใจไม่พึงท้อใจเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ในการที่เราได้สำนึกในกิเลสที่อยู่ในใจเราได้เห็นความสำคัญและความจำเป็นในการจัดการกับกิเลสเหล่านี้เราจะกำหนดลมหายใจอย่างไรก็ดูความพอใจของจิตก็ควรจะรู้สึกสบายพอสมควรแต่จะกำหนดสิ่งไหนก็ตามใช้วิธีใช้เทคนิคอะไรก็ตามทุกคนก็ต้องผ่านช่วงที่ลมลุกคลุกคลานมันไม่ง่ายแต่สมควรทำเราจะกำหนดอารมณ์กรรมฐานของเราเช่นลมหายใจอย่างไรกิเลสพวกนิวรณ์จะเกิดขึ้นไม่ได้สิ่งที่จะป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นข้อสำคัญคือฉันทะความพอใจในการกระทำมีศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าการภาวนาเป็นทางไปสู่ความสุขที่แท้จริงเชื่อมั่นในตัวเองว่าถึงจะยากก็ยังไม่เหลือวิสัยทำได้องคอยปรับความเพียรของเราตลอดเวลาไม่ให้ตึงเกินไปไม่ให้หย่อนเกินไปถ้าจิตเริ่มมีอาการท้อแท้เริ่มมีอาการเบื่อก็ต้องหมองต้องนึกในทางที่จะปล่อยวางนั้น จิตเผลอไปรู้ตัวจนคอยปล่อยไปกลับมาอยู่กับลมหายใจรู้ตัวว่าเผลอ
ให้หยุดอยู่ตรงจุดนั้นสักหนึ่งวินาทีจนจะปล่อยเห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนของอารมณ์นั้นแล้วปล่อยวางด้วยความไม่เสียดายไม่อาลัยอาวรณ์